สวัสดีค่ะนิมาพาแซบมาหรอคะมื้อนี้มากับพี่พิเชียนแล้วเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีครับค่ะมื้อนี้นิ้งได้เป็นเมนูผัดกะเพราเด้อค่ะเป็นเมนูพี่สาวแนะนำมาเนาะ จัดให้แล้วค่ะวันนี้ถาดบักใหญ่เลยค่ะเป็นผัดกะเพราทะเลแล้วก็ปลาทอดนะคะปลาสลิดนะพี่ตัวบักใหญ่เลยค่ะพี่น้องน้ำซุปถ้วยบักใหญ่อุ่นๆเลยค่ะบ่ห่อนแล้วนะคะคันว่าห่อนก็สิว่ากี่ตัวเนาะเอาเลยพี่ปะหิวข้าวแล้วมาครับผัดกะเพราทะเลปลาแกะเนาะปลาแกะได้แตงมาอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้องมาเนี่ยกะเพราถาดใหญ่ๆอ้อมเป็นไงพี่ แซ่บบอเอาเลยปลาสลิดกำลังไข่ค่ะพี่น้องมันดีค่ะเอาเลยนะพี่ คนทำงานกินเบิดบ้านนี่หมด ปลาหมึกนุ่มดีเนาะมื้อนี้ผัดกะเพราฝีมืออายเพิ่นเด้อค่ะ
วันนี้ลมพัดเหมือนจะหนาวแล้วพี่เนาะยากสิเป็นหนาใดเนาะค่ะร่างกายคนสิปรับบ่ทันไข่ใช่เป็นยังไงกินเยอะไม่ดีอ่ะกินเยอะไม่ได้เพราะว่าอิ่มใช่ไหมอายว่าเมนูนี่กินได้บ่ได้เด้อค่ะพี่น้องกินหลายอิ่มค่ะถ้าจะเป็นเมนูประจำอยู่โรงงานเลยเนาะ
กะเพราถาดของแท้ เครื่องเริ่มอืดแล้วสิ ลมพัดเย็นดีมาก เอาเลยพี่ คนละคำ สู้ๆ กินวันนี้อิ่มถึงพรุ่งนี้ โอ้ยอิ่มวะ ถ้าไม่อิ่มต้องไปปรึกษาแพทย์อีกแล้วนะเนี่ย ผัดกะเพราทานบักไงค่ะพี่น้องบุ้ยแสบคักเนาะค่ะขอบคุณพี่สาวแนะนำเมนูแซ่บๆมาให้กินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปเนาะพี่น้องค่ะไปละค่ะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะนี่ก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้หนิงได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับคลิปนี้หนิงมาฟ้าแสบกับพี่เชียนลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ